ประชาชนจริงๆนะไม่ใช่พรรคการเมืองปัจจุบันนี้นะพรรคการเมืองปัจจุบันเนี้ยมันเป็นการสร้างจากข้างบนลงข้างล่างก็คือว่านายทุนลงมาตั้งแล้วก็เลือกคนลงมาแล้วก็ส่งไปนามพรรคแล้วให้คนลงไปเลือกปรากฏว่ากรอบก็เป็นชั้นๆก็เลือกสสก็ไปกวาดประชาชนมาเข้าพรรคไอ้แบบนี้เนี่ยเมื่อเข้าไปแล้วทั้งหมดนี่ก็เป็นกลไกเครื่องมือของข้างบนไม่ว่าจะเป็นคนไหนแหละแล้วใครมันจะทำเพื่อคนอื่นก่อนตัวเองล่ะจะอ้วนไหมฮะเพราะฉะนั้นทางออกของประชาชนไทยวันนี้ก็คือทำอย่างไรเราจะทำเพื่อตัวเองมีอำนาจได้ด้วยตัวเองนะสมมุติว่าตั้งพรรคประชาชนก็แปลว่าต้องตั้งจากข้างล่างผมไม่อยากให้เริ่มจากเศรษฐีบางคนบอกตั้งพรรคต้องใช้เงิน1,000 ล้านไม่จำเป็นถ้าตั้งแบบนั้น1,000 ล้านแต่ถ้าตั้งจากประชาชนมารวมกันเป็นก๊กเป็นเหล่าอย่าให้กลายเป็นเครื่องมือของใครนะรวมกันโดยบริสุทธิ์อย่างเงี้ยสมควรตั้งแต่ถ้าตั้งพรรคเสื้อแดงแล้วไปเป็นเครื่องมือของใครอีกเนี่ยอย่าไปตั้งเลยนะฮะไปแบ่งคะแนนเสียงกันเปล่าๆนะฮะเผลอๆก็จะกลายเป็นหารคะแนนกันเองแล้วก็ตาอยู่จะเอาไปกินข้ามเอาไปกินนะตาอยู่เอาไปรับประทานยัดหมดนะฮะแต่ถ้าตั้งแบบนั้นผมเสนออย่างนี้เลยพรรคประชาชนนะถ้าตั้งแล้วอย่างนี้ได้ไหม1ไม่รับตำแหน่งทางการเมืองได้ไหมได้ไหมครับนะฮะขอเป็นส.เขตไม่มีแล้วก็ลงเฉพาะปาร์ตี้ลิสต์จะได้ไม่หารคะแนนพรรคเพื่อไทยเคยมีไอเดียที่คิดนะดีไหมไอเดียพี่โด่งเองแหละถูกไหมฮะประชาชนมาเป็นเจ้าของพรรคเสร็จแล้วก็กี่คนก็ไม่รู้100,000 คนสมมติ5 ล้านคนปาร์ตี้ลิสต์มีทันที50 คนถูกไหม50 คนก็50 คน50 คนนะอยู่ในสภาเสร็จแล้วไม่ฟังใครทั้งนั้นอ่ะฟังแต่เสียงประชาชนข้างล่างเพราะมาจากประชาชนไม่มีหัวหน้าไม่มีลูกน้องเป็นตัวแทนเข้าไปนั่งจริงแล้วยกมือตามที่ประชาชนต้องการนะ50 คนแค่นี้พอแล้วรับเงินไหมเอารับไปทำไมอ่ะคุณรับไปไหนอ่ะเอาไม่รับแล้วลงชื่อรับได้ฮะเสร็จแล้วรับปุ๊บเราไปบริจาคสมมติว่าสร้างศาลาการประเรียนขอให้มติเนี่ยผ่านขอให้มติเนี่ยจะมายัดเงินสสเรา50 เสียงประสานงานผ่านพี่โด่งเลยพี่โด่งเป็นวิปฝ่ายประชาชนเอาไป50 ล้านเอาไป100 ล้านนะแต่ผมพิจารณาก่อนนะแล้วก็ไปโหวตคุณจะยัดเงินผมก็รอพิจารณาก่อนมาจับไปก่อน50เพราะว่าผมเนี่ยที่อยู่ได้เนี่ยไม่ใช่อยู่ได้ตัวเองเพราะว่าเขาข้างหลังเขาดันขึ้นมาผมถึงมาเป็นสสพูดอย่างนี้เหรอถ้าผมรับคุณเละคุณเดี๋ยวคุณฟังกันดิรับผมเละถ้าผมรับคุณเลอะเทะเนี่ยผมก็ตายเลยครับผมก็เป็นสมัยเดียวคราวหน้าพวกก็เอาตายเพราะฉะนั้นผมต้องฟังเสียงก่อนบังเอิญเสียงนี่ตรงกับคุณพอดีแล้วคุณเอาเงินมายัดผมด้วยงั้นโอเคครับผมรับเสร็จรับเอาไว้ไม่ได้ด้วยเพราะว่าข้างหลังมองอยู่แล้วทำไงฮะบริจาคสร้างศาลาการประเรียนครับจะเขียนเลยว่าเงินนี้ได้รับการบริจาคจากพรรคเพื่อให้ยกมือสนับสนุนคุณนี้ดีไหมฮะพี่รับทำป้ายด้วยอันนี้พี่ไม่รับธรรมดานะพี่ประจานด้วยเอาก็อย่างเงี้ยได้ไหมไม่รับตำแหน่งการเมืองเป็นฝ่ายค้านตลอดการเพราะนั้นสสเราฝ่ายค้านจะมองฝ่ายค้านสิเพราะไม่เป็นรัฐบาลเป็นฝ่ายค้านอยู่แล้วต้องเป็นแบบนั้นอัตโนมัติอยู่แล้วแต่เป็นฝ่ายค้านที่พร้อมจะสวิงเข้ากับฝ่ายไหนก็ได้ที่ประชาชนได้เปรียบดีไหมดีแต่จะมีไหมครับผมถามว่าจะมีไหมก็ทำเลยฮะประชาชนวันนี้มัวแต่นั่งมองและคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ตั้งพรรคต้อง1,000 ล้านคุณไปอ่านกฎหมายเลยฮะมีไหมเก็บตังค์ยังไม่เก็บเลยคุณรวมกัน15 คนไปจดทะเบียนได้เลยนะเรื่องที่ผ่านมาผมเห็นพรรคการเมืองอยู่พรรคนึงเนี่ยนะคุณต่อเรื่องจดทะเบียนผมสิคุณจะเปิดเรื่องจดทะเบียนไง15 คนจดทะเบียนได้เลยใช่ไหมใช่จดตั้งพรรคได้เลยพรรคประชาชนใช่แล้วหลายคนบอกว่าคุณโด่งตั้งสิคนนั้นตั้งสิผมตั้งก็เป็นของผมสิประชาชนนะตาแดงยายมียายมาตอนนี้เนี่ยมีการขับเคลื่อนไปแล้วโดยเฉพาะผมว่าแสดงนะครับมีการตั้งสภาชาวบ้านไปไหนแล้วเนี่ยคุณรายการตั้งสภาของชาวบ้านก่อนชาวบ้านก่อนสภาของประชาชนหมู่บ้านแสดงทำอยู่อย่าไปเที่ยวให้ใครมากอบคุณเข้าพักไม่สนับสนุนเขานะจะเป็นพักเสื้อแดงหรือพักป้าธิดาก็ไม่รู้นะคุณระวังให้ดีก็แล้วกันนะทีนี้ต่อดีกว่าป่ะเดี๋ยวคุณก็ไปทำให้ป้าเขาอีกอ่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะบอกว่าโด่งแดงเทียมก็ไม่รู้แดงเทียมผมสนับสนุนถ้าตั้งพรรคการเมืองแบบนั้นแต่ถ้าพรรคการเมืองไปทำให้ใครอีกเนี่ยไม่เอาแล้วทำให้คุณทักษิณดีกว่านะฮะทีนี้มันมีจดหมายเรื่องปล่อยวีระราตรีเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่ามีจดหมายเขียนมาในอินเทอร์เน็ตผมอ่านแล้วน้ำตาร่วงขอให้ช่วยจากคนเสื้อแดงนะคุณเซ็นเซอร์ยังเดี๋ยวผมอ่านดีกว่าเพราะผมเซ็นเซอร์แล้วเหรอถ้าไม่เซ็นเซอร์หนักกว่านี้นะฮะเอาเป็นว่าเขาบอกว่า2 ปีกว่าแล้วที่คนเสื้อแดงต้องคาอยู่ในคุกป่วยและล้มตายอย่างไร้ความยุติธรรมนั่งนับวันรอความหวังจากรัฐบาลพรรคเพื่อไทยและนปช.จนมีคำสัญญาว่าจากนปช.จะออกกฎหมายนิรโทษกรรมเป็นพรก.นะฮะตอนแรกนปช.บอกจะออกเป็นพรก.นะฮะและทำไมเขาประกาศแบบนั้นก็ไม่รู้นะไม่รู้เหมือนกัน
ทั้งที่เขาน่าจะมีความรู้ว่าพรกเนี่ยมันทำไม่ได้นะแต่ก็ประกาศไปเสร็จแล้วมันถึงได้ตอนหลังนี่กลับมาบอกว่าให้ออกเป็นพรบไงเพราะว่าพรกเนี่ยประกาศไปแล้วมันทำไม่ได้นะฮะก็เลยต้องเป็นพรบปรากฏว่าเขาก็บอกว่าฟังดูแล้วมันสับสนวุ่นวายจริงๆนะฮะแต่เขามีความเห็นของเขานะฮะในจดหมายฉบับนี้ก็บอกว่าพรกเนี่ยเป็นวิธีที่เร็วที่สุดนะใช้มติครม.ออกได้เลยมีผลบังคับใช้ทันทีรอผ่านสภาทีหลังอันนี้ก็จริงส่วนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าพรบเนี่ยเป็นวิธีที่ช้าที่สุดต้องผ่านสภา3 วาระเหมือนมาตรา291พอดีฮะเขาบอกว่าผู้คุมขังตายคาคุกพอดีนะถ้าอยากจะออกพรกแล้วถ้าเกิดว่าออกพรกแล้วถูกขัดขวางก็ให้นำกองกำลังเสื้อแดงมาปกป้องรัฐบาลชนกับมันทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นใครจงอย่าได้ถอยไปอีกต่อไปและไอ้หน้าไหนอย่าออกมาห้ามและตะโกนบอกว่าเข้าทางมันอีกนะไอ้แบบนั้นเนี่ยขอให้ไปตายซะบอกมาชัดๆเลยทั้งนปชและรัฐบาลว่าพวกท่านจะช่วยเหลือนักโทษกันอย่างไรอย่าทำเหมือนพรบ291จนป่านนี้ไม่รู้ว่าประเทศชาติจะเดินไปทางไหนนปชไปทางทักษิณไปทางชั้นเหลิมก็บอกว่าไปทางหลงทางไปเลยนะไปนู่นเลยเพราะฉะนั้นปีนี้วิชัยไปได้เพราะฉะนั้นปีนี้ต้องให้นักโทษทางการเมืองหมดทั้งหมดมีความหวังว่าจะได้ออกจากคุกเสียทีหรือจะให้ทยอยตายคาคุกไปเรื่อยๆจงตอบมาครับท่านทั้งหลายนี่คือคำถามจากประชาชนนะครับทีนี้อธิบายเรื่องพระราชกำหนดนิดนึงนะพรกคือพระราชกำหนดก็จริงอยู่ที่ท่านพูดนะฮะพรกเนี่ยมันเร็วที่สุดเพราะเป็นกฎหมายที่ออกได้เลยโดยฝ่ายบริหารในสถานการณ์ที่มีความจำเป็นเร่งด่วนแต่ทีนี้มันมีการกำหนดสถานการณ์เอาไว้ด้วยนะฮะการจะออกพรกไม่ใช่รัฐบาลจะออกทุกกรณีได้หมดนะฮะกำหนดดูแล้วว่าพระราชกำหนดทั่วไปเนี่ยออกได้ในกรณีฉุกเฉินที่มีความจำเป็นเร่งด่วนอันมิอาจหลีกเลี่ยงได้เพื่อประโยชน์ในการรักษาความปลอดภัยของประเทศเพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจหรือเพื่อป้องกันภัยพิบัติสาธารณะ3 ประเด็นเท่านั้นครับเพราะนั้นการปล่อยนักโทษการเมืองเนี่ยมันเข้า3 ประเด็นนี้ไหมประโยชน์และรักษาความปลอดภัยของประเทศไม่อยู่ในไม่เข้านะเพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจไม่เข้าเลยไม่เข้านะเพื่อป้องกันภัยพิบัติสาธารณะนั่นออกนอกลู่นอกทางไปเลยไม่เข้ามันไม่เข้าเลยอีกประเด็นหนึ่งพระราชกำหนดเนี่ยสามารถออกได้ที่เกี่ยวกับภาษีเงินตราหรืออากรซึ่งก็ไม่เข้าอีกเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยที่ท่านเข้าใจว่าออกพรกได้ที่นปชประกาศพรกได้เพราะยังอ่านตรงนี้ไม่ละเอียดและประกาศว่าประกาศพรกเสร็จแล้วก็สุดท้ายก็ต้องไปปรับไม่ได้นะมันทำได้เป็นพรบเท่านั้นครับทีนี้พรบทำได้ยังไงพรบไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับเพียงแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่คือปกติเนี่ยมีหลายคนไปเรียกร้องอย่างอาจารย์หวานเนี่ยนะกลุ่มปฏิญญาหน้าศาลก็เรียกร้องให้ประกันตัวนักโทษแต่นี่ถ้ามองข้ามไปเลยประกันตัวนักโทษเนี่ยคุณต้องมายุ่งกับกระบวนการตุลาการถูกไหมฮะเพราะเป็นอำนาจของตุลาการซึ่งต้องคุยกัน3 ฝ่ายเหมือนจะอ้วนพูดใช่ครับของประธานศาลฎีกาใช่ไหมต้องคุยประธานศาลฎีการัฐสภานายกนะถึงจะคุยเรื่องประกันเนี่ยให้ได้ทีนี้อำนาจการตัดสินใจเนี่ยไปอยู่ที่กระบวนการตุลาการซึ่งคุณก็รู้อยู่แล้วว่าอำนาจถูกต้องอำนาจนี่อยู่ในมือใครตุลาการแต่เราเนี่ยครับมีอำนาจที่เกี่ยวกับการออกกฎหมายคือรัฐสภาเนี่ยนิติบัญญัติเนี่ยอยู่กับเราครึ่งหนึ่งยังมีโอกาสเพราะว่าครึ่งหนึ่งคืออะไรครึ่งหนึ่งคือฝ่ายค้านในสภาไงอีกครึ่งหนึ่งอยู่ของเราจริงๆเราค่อนข้างเกินครึ่งด้วยถูกไหมฮะพรรคร่วมล็อบบี้เขาสินะให้เขาช่วยกับเราแล้วจริงๆพรบตัวนี้ถ้าออกไม่เกี่ยวกับคุณทักษิณไม่เกี่ยวกับนปชไม่เกี่ยวกับแกนนำทั้งหลายทั้งสนธิริมนองกุลแล้วนิรโทษกรรมให้ทั้ง2 ฝ่ายนะขอให้เป็นประชาชนจริงๆทั้ง2 ฝ่ายเหลืองแดงอะไรเงี้ยประชาชนจริงๆหลายคนบอกออกเฉพาะอย่างนั้นไม่ได้บอกไม่ใช่นะกฎหมายคุณจะออกยังไงก็แล้วแต่อยู่ที่คุณจะเขียนทีนี้ง่ายๆเลยก็คือว่าประกาศได้เลยฮะก็คือว่า1 สสเนี่ยคนใดคนหนึ่งยื่นไปเลยฮะกระทู้ขึ้นไปในสภาเพื่อให้แก้กฎหมายนี้ง่ายมากและขณะนี้เรามีสสเสื้อแดงเท่าไหร่คุณไม่ต้องมานั่งรอคุณยิ่งรักนปชมีสสเท่าไหร่พี่เงาะเพียบอะเยอะเอาง่ายๆขั้นตอนเริ่มต้นก่อนนะประชุมพักครั้งต่อไปซึ่งผ่านไปแล้วอังคารที่แล้วศุกร์ที่แล้วคุณบอกว่าไงคุณบอกว่าคุณจะรณรงค์แก้ไขเรื่องนิรโทษกรรมนักโทษคุณแถลงข่าวโครมนปชเนี่ยแถลงข่าวกันใหญ่โตเลยนะฮะเสร็จแล้วคุณแถลงทำไมครับเพราะวันอังคารที่ผ่านมาประชุมพักรัฐธรรมนูญล้วนๆเลยคุณไม่พูดเรื่องนี้เลยจริงๆประชุมพักนี่คุณสามารถยื่นตรงนี้ได้เลยนะยกมือขึ้นในประชุมพักเนี่ยบอกเลยครับว่าเราต้องการตรงนี้นิรโทษกรรมนักโทษทั้งหมดอย่างนี้พูดเลยที่คุณประกาศแถลงข่าวคุณทำได้เลยคุณไม่ต้องพูดคุณต้องพูดทำไมแล้วต้องพูดอะไรเยอะแยะก็ไปยกในสภาแล้วเขาว่าไงก็ว่ากันถ้าเกิดมีใครค้านคุณออกมาแถลงเลยไอ้นี่ค้านไอ้นี่ค้านนี่เขาจะนิรโทษกรรมประชาชนคุณค้านคุณเป็นศัตรูกับประชาชนทันที
ถูกไหมฮะแล้วเรื่องเหล่านี้มันก็ดันไปสู่สภาแล้ววันนี้ใครค้านอภิสิทธิ์ค้านก็เป็นศัตรูคนเสื้อเหลืองครับพวกเราค้านก็เป็นศัตรูคนเสื้อแดงใครจะค้านนะครับพรบไม่ได้นานขนาดนั้นนะครับเพราะว่าที่มันนานก็เพราะมีคนค้านเยอะข้อสำคัญว่า3 วาระผ่านมีการกระทำแล้วผ่านในวันเดียวก็มีฮะเยอะแยะ3 วาระเลย3 วาระเลยฮะประชาธิปัตย์เคยทำกี่พรบขนาดวันเดียวออกกฎหมายกี่ข้อ10 กว่าข้อยังออกได้เลยออก30 กว่าพรบนะมันผ่านกันได้ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นพรบเนี่ยพูดถึงว่าถ้าเกิดว่าตัดคุณทักษิณออกตัดแกนนำออกผมถามว่าประชาธิปัตย์มันจะค้านเรื่องอะไรไม่เกี่ยวนะนี่คือประชาชนและประชาชนก็ฝั่งคุณด้วยตกลงบริสุทธิ์ผุดผ่องคราวที่แล้วที่มันไม่ผ่านเพราะมีคุณทักษิณติดอยู่ไงถูกไหมแต่คราวนี้คุณจะไปนั่งรอพ่วงคุณทักษิณกับนักโทษเสื้อแดงที่ติดอยู่ในคุกวันนี้มันเรื่องอะไรมันไม่จำเป็นนะถูกไหมถูกครับแล้วมันเป็นคดีการเมืองคุณต้องยอมรับไม่งั้นคุณมาขังเอาไว้ในคุกการเมืองเพื่ออะไรถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทำได้เลยครับแล้วไม่ได้ยากอะไรเลยเพียงแต่คุณไม่ทำหรือถ้าทำไม่ได้เพราะอะไรชี้แจงมาผมอยากฟังนปชเหมือนกันนะเห็นแถลงข่าวโครมไปนู่นแล้วอาทิตย์นี้ไปยุ่นนู่นแล้วครับศาลรัฐธรรมนูญแล้วเกี่ยวกับแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วนะแล้วตกลงยังไงคุณจะช่วยไหมนักโทษเสื้อแดงคุณแถลงเสร็จแล้วคุณก็แอคชั่นแค่นั้นเหรอฮะคุณหาเสียงใช่ไหมหรือต้องการช่วยจริงๆคุณต้องการเขย่ารัฐบาลให้เสื้อแดงมาชอบคุณเยอะๆคุณจะตั้งพรรคหรือเปล่ามีคนสงสัยคุณยิ่งทำแบบนี้ผมยิ่งสงสัยนะฮะอ้าวก็เนี่ยทั้งหมดเนี่ยจริงไม่จริงอาจจะอ้วนฟังดูครับจริงครับจริงมันไม่ได้ยากเลยทำได้เลยก็ถึงบอกเมื่อกี้ผมถึงพูดหนักไปหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าเกิดหนักไปก็ผมก็ต้องรับผิดชอบนะครับแต่ว่าไม่ใช่คุณยิ่งรักเขาไม่ใช่นายกของเสื้อแดงอย่างเดียวครับก็เป็นนายกของทุกคนเลยช่วยวิลาลาตีไม่ช่วยเสื้อแดงตกลงนายกยิ่งรักไม่ได้เป็นนายกของคนเสื้อแดงใช่เหรอเป็นนายกทุกคนทุกคนเสื้อแดงด้วยสิยกเว้นคนเสื้อแดงแต่นปชนะเป็นสสเสื้อแดงนะครับไม่ใช่สสของคนอื่นไม่ต้องไล่พี่วรชัยเหมะครับจับประสิทธิ์ครับอย่าทุกคนเลยฮะดร.จารุพันธ์เองคุณคือสสเสื้อแดงแล้วถ้าคุณไม่ทำเรื่องนี้คุณจะเป็นสสเสื้อแดงไปทำอะไรฮะคุณก็ไปเป็นสสรวมๆทั่วไปครับนะเพราะนั้นน้ำหนักมันตกอยู่ที่นปชวันนี้นะครับเพราะคุณมีตำแหน่งสสจากการเลือกของคนเสื้อแดงแล้วเขาอยากให้คุณทำตรงนี้คุณทำสิรีบทำรีบเถอะครับไม่ต้องรอนายกครับอันนี้ไม่เกี่ยวรัฐบาลเกี่ยวกับสภาครับเกี่ยวกับสสครับนะฮะอ้าวครับอย่างน้อยให้เห็นความพยายามหน่อยนะฮะอ้าวโอเคครับหมดเวลาขอบคุณนะขอบคุณเฉลียวเป็ดย่างเดี๋ยวก่อนจะจากเฉลียวขอบคุณเฉลียวเป็ดย่างขอบคุณเจนี่ฟู้ดฮะก่อนสูตรน้ำดื่มนิตดีแดงโด่งดังดีขาดซะไม่ได้ครับขอบคุณท่านฟังทุกท่านผมยืนยันอีกครั้งเรา3 คนเป็นคนเสื้อแดงแท้และแดงรักแดงนะฮะครับผมเป็นไปไม่ได้ไม่พูดนะฮะแต่เรื่องนี้มันเป็นไปได้แต่ผมยังไม่เข้าใจว่ามันติดอะไรทำไมไม่ทำถ้าทำไม่ได้ชี้แจงมาว่ามันติดอะไรตรงไหนยังไงนะฮะแต่ต้องจริงใจกับคนเสื้อแดงวันนี้คุณทำได้เท่าที่เราเห็นตรงนี้แต่ตอนนี้คุณทำเป็นเมินเฉยเงียบกิบแถลงข่าวเยี่ยวรายการ3 แยกป่าแมวเนี่ยยินดีร่วมแคมเปญพรบนี้ถูกต้องกับทุกกลุ่มครับยินดีครับไม่ใช่3 แยกป่าแมวอย่างเดียวนะฮะสมาพันธ์หมู่บ้านเสื้อแดงมีคนอีสานนี่เป็นหมื่นพร้อมจะเคลื่อนไหวกับคุณเพียงแต่ว่าไม่จำเป็นเพราะอันนี้เป็นมิตรนะไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์เราสามารถทำได้เลยไม่ต้องเดือดร้อนประชาชนนะคุณก็จัดการในสภาจะจบแล้วนะฮะทีนี้ติดอะไรคุณมาบอกเดี๋ยวเราจะช่วยกระทุ้งแต่ผมมองแล้วไม่น่าติดนะฮะอ้าวพรุ่งนี้ฮะเรื่องเขาพระวิหารหรือถ้าใครอยากใจร้อนหน่อยก็ติดตามคืนนี้เลยรายการนินทาเมืองไทยนะที่ช่องไหนไม่บอกเดี๋ยวเฮียด่าเอานะฮะเอาเป็นว่าอย่าให้บอกของกล้องเลยครับอย่าให้บอกพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมวันนี้สวัสดีครับก็ต้องทำเพื่ออุดมการณ์ก่อนประชาชนนั้นไม่มีต้นทุนไม่ต้องคอยลุ้นเพราะเราไม่มีตำแหน่งเดินมาแล้วเราจะไปกลัวอะไรถ้าพลาดท่ายังไงก็ประชาชนเหมือนเดิมก็ประชาชนถึงแม้เวลาต่ำแต่ก็ต้องทำเพื่ออุดมการณ์ก่อนคนมาที่หลังแต่เขาถึงเส้นชัยก็อียิปต์นั่นไงดูนี่เสีย